นัดไนท์ไก่จิบทัวร์สวัสดีค่ะ เย่ก็อันนี้นะคะ คือบอกเลยว่าอดรีวิวไม่ได้จริงๆ คือตื่นเต้นมาก เป็นการเนี่ยซื้อสควิชชี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ อันเนื่องมาจากว่าเห็นเขารีวิวอันนู้นอันนี้แล้วก็คือแบบเฮ้ยแกน่ารักมากเลยอยากได้แล้วนี่ก็จะเป็นการแบบสัมผัสสควิชชี่ครั้งแรกในชีวิตตอนแรกเอาพูดตรงๆเลยนะเอาแบบมาถึงก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจะเก็บสควิชชี่ไปทำไมวะติ๊งต้องปะเนี่ยเด็กน้อยมากเลยแต่แบบไม่สนแหละมันน่ารักโอเคทีนี้บอกก่อนละกันมันมีเอ่อ15แบบให้สะสม ซึ่งถามว่าเราอยากได้ตัวไหนเราอยากได้นี่ toilet paper หรือทิชชู่แกนนะเนาะโอเคดูเลยดีกว่าจะได้ใคร ถ้าไม่ได้ toilet paper เนี่ยก็อยากได้ mint and chip เพราะว่าชอบกลิ่นหอม เขาบอกมันมีกลิ่นด้วยไงที่เห็นรีวิวมาอันนี้คือแบบเราถือวิสาสะแกะซิลไปเรียบร้อยแล้ว คือกรีดรอแล้วไม่งั้นแบบดูว่าได้มิ้นเหมือนได้ลองเมนอะอะไรประมาณนั้นอ้ายเฮ้ยแกนิ่มมากนิ่มแบบนิ่มและเนียนมาก โอ้ยดีอ่ะขนาดก็แบบประมาณนี้นะไม่ใหญ่มากโอ้ยนิ่มมันใช้คำว่าอะไรนะมันขึ้นช้าๆอ่ะไม่รู้สิเราไม่ใช่วงการสควิชชี่โอ้ยนิ่มมากเลยดีงานดีนี่มันจะมีความแบบตรงนี้เงาใช่ไหมตรงนี้ด้านตรงนี้เงาอะไรประมาณเนี้ยดูให้ดูรอบๆตัวนี้ดมแป๊บ โอ้ยหอมหอมมากหอมมากเลยโอ้ยดีมากนี่ซื้อมาแบบนี่คือไปนำเข้ามาอีกทีเราได้มาตัวละ500เออก็แบบใครอยากคือเนี่ยว่าจะสั่งเพิ่มถ้าใครอยากจะมาหารค่าส่งกับเราอย่างเงี้ยก็คิดที่ตัวละ500แต่ว่ายังไม่รวมส่งนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องหารค่าส่งกันอีกทีก็เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ข้างล่างแล้วกันคือแบบอยากได้เพิ่มมากเลย ตอนแรกก็นึกว่าแบบเมื่อกี้คือคิดเมื่อกี้เลยว่าจะหารค่าส่งเพิ่มดีไหมแต่คือเราก็อยากจะได้อีกสักตัว2 ตัวคืออยากจะหาตัวทิชชู่นี่แหละไม่มีอะไรหรอกก็ขอบคุณถ้าชอบหรือไม่ชอบก็บอกด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคือแบบขอนอกเรื่องจากแบ็คพิงค์หน่อยเนาะนิ่มมากเลยนิ่มมากเลยโอ้ยลูกรักได้ของเล่นใหม่แหละดีใจโอเคขอบคุณค่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย